ดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับรายการ Pink Sauce EP นี้อยู่กับนางร้ายมาแรงในตอนนี้มิ้นท์ ณวินดาที่ตอนนี้เธอกำลังเป็นที่พูดถึงในละครเรื่องร้อยเร่ห์มารยากับบทบาทสุดแซ่บที่เธอได้รับวันนี้เราจะมาพูดถึงหลายมุมมองในการใช้ชีวิตในสิ่งที่เธอรักและชอบทั้งเรื่องความรักความคิดการดูแลตัวเองและอนาคตหลังจากนี้เธอจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Pink Sauce นะคะเขาบอกว่า EP เนี้ยเป็นนางร้ายแสนสวยหน้าหวานแต่ว่าจะเป็นนางร้ายมาแรงของช่อง 3นะคะแนะนำตัวค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมิ้นท์ ณวินดาค่ะตอนนี้เล่นละครอยู่ที่ช่อง 3ค่ะเป็นไงบ้างมิ้น Happy Just happy very happy to see you very happy to see you too เพราะว่าเราต้องบอกก่อนว่าเราเคยเป็นเพื่อนที่เล่นละครไม่เป็นแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ไม่เป็นคือเราแต่ก่อนเราเล่นละครด้วยกันตอนสมัยเด็กๆใช่ไหมแล้วก็เรื่องพลพรรครักแผ่นดินที่ทุกคนแบบพูดถึงเราตลอดใช่ไหมมีคน direct message มาถามตลอดว่าแบบใช่แบบทุกคนล้ำลึกถึงอดีตอันแสนหวานนะคะก็จะบอกว่าคิดถึงเรื่องนั้นเลยที่มีนักเรียนตีกันอะไรอย่างเงี้ยใช่มันเป็นละครวัยรุ่นที่สะท้อนสังคมแล้วก็คาแรคเตอร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นนักเรียนที่แบบใครที่แบบผิดอะไรเราก็จะแบบไปช่วยอะไรอย่างนี้แล้วเราก็เล่นละครเรื่องนั้นมาแล้วก็เราก็ทำให้เราได้รู้จักกันแล้วก็สนิทกันถูกต้องใช่ไหมแล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรบ้างช่วงนี้นะคะก็มีละครออนแอร์อยู่นะคะขายของนิดนึงนะคะร้อยเล่ห์มารยานะคะแล้วก็สัญญารักษ์สัญญาลวงแล้วก็ถ่ายละครถ่ายโฆษณาตอนนี้ทำธุรกิจนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้แต่จะไม่ขายของเยอะเกินไปนะคะเดี๋ยวจะมาเข้าธุรกิจให้อยากได้หมดถ้าสดชื่นไม่แต่ว่าตอนนี้ละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยาดังมากขอพูดถึงเพราะว่าเธอเล่นเป็นปานแก้วใช่ไหมใช่ตอนนี้ก็คือปังปุริเย่มากนะคะปังปุริเย่มากคือแบบติดทุกทวิตนะคะไม่มีที่ยืนแล้วนะคะไม่ว่าจะไม่มีที่ยืนไม่มีที่ออกไปค่ะใช่เดินตลาดไม่ได้แล้วบทยังไงก็บทนะคะก็จะเป็นดารานะคะที่แบบว่าไปฉกสามีของพี่เบลล่ารานีอะไรอย่างนี้ด้วยความที่เราอยู่ไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบว่าจะโดนพี่เบลล่าหมั่นไส้นิดนึงในเรื่องก็จะมีตบตีแบบฉากตบฉากด่าคือมันมากคือเราอ่ะเป็นเมียน้อยใช่แต่ว่าเราแบบอยากมีตัวตนไงเราก็เลยแสดงตัวตนออกเยอะในสื่อโซเชียลเขาซื้อกระเป๋ามาให้เราก็แบบว่าขอบคุณนะคะคุณสาอะไรอย่างนี้ทีนี้ก็เลยแบบว่าเด็กอยู่ไม่เป็นจะต้องโดนสั่งสอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝั่งนู้นน่ะเขามีพวกเยอะมากมาเป็น 7-8 คนน่ะคือเราเป็นตัวร้ายที่น่าสงสารมากโดนลุมไม่คืออยากให้พูดถึงเพราะว่าในสังคมเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจนะว่ามันมีทั้งเรื่องของอะไรแบบนี้อยู่แล้วในฐานะที่เราได้รับบทเนี้ยยูรู้สึกยังไงถ้าเป็นชีวิตจริงอย่างเงี้ยยูมองในแง่มุมของการที่มีทั้งเมียหลวงและเมียน้อยยังไงก็รู้สึกว่าก็เป็นบทที่ท้าทายดีตอนที่เราอ่านเนี่ยก็รู้สึกว่าปานแก้วนางมันหน้ามันหนกมันกระโหลกมันเบามากแบบว่าก็คือแต่คนแบบนี้มันมีจริงๆในสังคมแล้วก็สิ่งที่จะบอกคือแค่ว่าคนแบบนี้มันมีความสุขแค่ชั่วคราวอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่มันก็จะแบบว่ามีแบบว่าที่ไม่ค่อยดีเพราะถ้าเป็นไปได้นะก็คืออยากจะให้แบบว่ามีคนเป็นตัวเป็นตนของตัวเองดีกว่าเราก็อาจจะอยู่ในจุดที่เราควรจะอยู่แล้วก็เลือกในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดเอาเป็นกลางๆมากที่สุดเดี๋ยวก่อนขอถามอีกเรื่องหนึ่งขอถามว่าเล่นละครกับพี่เบลล่าเป็นไงบ้างคือเชื่อไหมว่าเกรงมากเพราะว่าตอนที่เล่นกับพี่เบลล่าตอนนั้นบุพเพสันนิวาสเพิ่งจบแล้วคือแบบโอ้โหมันฮิตมากมันดังมากแล้วเราก็เกรงมากแล้วก็บารมีนางก็จะแบบแผ่มากแล้วคือวันที่เข้าฉากวันแรกเนี่ยคือตบตีเลยซึ่งคือแบบเป็นนักแสดงวันแรกที่เราเข้าฉากเนี่ยมันวันแรกมันอาจจะยังแบบไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางกับคาแรคเตอร์ใช่แบบก็เลยอาจจะแบบว่ามีแบบถ่ายแบบค่อนข้างหลายเทคนิดนึงเพราะบทค่อนข้างยาวแต่คือพี่เบลล่าคือ nice มากแล้วก็ให้กำลังใจคือยังไงพี่เขาก็จะแบบสอนหรืออะไรใช่ช่วยสอนอะไรอย่างนี้ก็คือไม่ได้เทคหนักขนาดนั้นแต่ว่าคือเขาต้องการความกระชับในการพูดให้มันเร็วให้มันทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราเป็นคนเชียงใหม่บางทีเราติดพูดต่อนยอนนะแล้วก็จะติดพูดต่อนยอนคืออะไรก็คือแบบสมมติว่าด่าก็จะแบบว่า
เนี่ยนะคือว่า แบบเนิบเป็นคนเหนือ เป็นคนเหนือเนาะแล้วปกติชีวิตจริงก็ไม่ค่อยได้ด่าใคร แหมตายแล้วชีวิตจริงนางเอกเหรอคะ ถ้ามีก็ด่าในใจพอ ไม่ใช่พอ ใช่ก็เลยแบบว่าอาจจะต้องปรับเรื่องบุคลิกแล้วเราก็เป็นคนขี้เขินอะไรเงี้ยไม่ค่อยกล้ามองพี่เบลล่าอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่ามองหน้าพี่ได้เลยมองได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยบอกมองแล้วนะคะพอมองไปมองเยอะไปนิดนึงเพราะว่าสวยไงทีนี้แบบมองเยอะไปแล้วลูก หลุดโพส หลุดขอโทษค่ะสวยไปหน่อย ถามดีกว่า อ่ะ มีแฟนแล้วใช่ไหมล่ะ มีค่ะ ทำไมต้องคือยังไงอะไรคืออะไรมีแฟนแล้ว ก็มีค่ะ ก็คบกันมา7 ปีแล้วเป็นคนนอกวงการใช่ มีแฟนแล้วถ้าสมมติว่าแฟนเราเนี่ยเกิดว่าวันหนึ่งอะเราอยู่ในฐานะของการที่เราแบบ โดนแย่งหรือว่าแฟนเราไปมีคนอื่นเราจะใช้วิธีไหนในการแบบจัดการกับแฟนหรือว่าจัดการกับอีกคนนึงคะก็อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องถามเขาก่อนว่ามันจริงหรือไม่เราต้องรวบรวมหลักฐานก่อนว่ามันจริงไม่จริงเนาะแต่ถ้าสมมติใน worst case scenario เนี่ยว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะถ้าเป็นตัวมิ้นนะคือมิ้นก็จะปล่อยเลยเพราะว่ารู้สึกว่าการไม่ซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็นแค่มินิมัมที่คนเราที่ใช้ชีวิตหมายความว่าที่เป็นแฟนกันอะควรจะต้องมีถ้ามันไม่สามารถมีได้ก็ยอมที่จะถอยดีกว่ายอมที่จะถอยเลยใช่เพราะว่าถ้าเราไม่ซื่อสัตย์อะมันก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างคุณจะมาแบบว่า treat เราดีคุณจะมาดูแลเราดีแต่ถ้าคุณระหว่างที่คุณ treat เราดีแล้วคุณไปมีคนอื่นอะมันไม่ใช่ความสุขทางใจความสุขทางใจคือการที่มีโมเมนต์ดีๆด้วยกันเป็นการที่แบบว่าดูแลกันและกันมากกว่าใช่ปรบมือให้นางมงโลแต่ถ้าเป็นฉันนะคะแต่ถ้าเป็นฉันถ้าเป็นคุณล่ะคะถ้าเป็นฉันเนี่ยฉันจะไม่ยอมจะยังไงฉันจะตบใครตบผัวฉันก่อนตบผัวฉันก่อนเลยค่ะดอกหนึ่งนะคะไอ้ตบเมียน้อยด้วยต้องโดนทั้งคู่เนาะต้องโดนทั้งคู่เพราะว่าจะได้รู้ไงว่าแบบแต่เราก็ไม่ได้โทษใครนะอันนี้ก็ดูเป็นเราก็แค่ตั้งฉากว่าแบบพอมันมีละครเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่ทุกคนมันก็ไม่ได้คิดว่าแบบปรบมือข้างเดียวมันไม่ดังนึกออกปะว่าเราจะไปโทษฝ่ายหญิงอย่างเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องโทษฝ่ายชายของเราด้วยเพราะถ้าสมมุติว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไม่รู้คนของเราอาจจะไปบอกว่าเขาโสดก็ได้หรืออะไรก็ได้ใช่มันมีเยอะมันมีเยอะเขาก็ไม่รู้ก็ได้เราก็โทษไม่ได้แต่เราต้องไตร่ตรองให้ดูว่าแบบมันอยู่ที่คนของเราหรือว่าอยู่ที่ผู้หญิงแต่เรื่องนี้มันก็เป็น sensitive topic เนาะเราก็ไม่อยากจะพูดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวพูดเยอะไปเดี๋ยวจะมีการเกิดดราม่าอีกยังไงเราก็รักแฟนรักสามีนะคะเราก็ยังอยากให้สามีซื้อของสวยๆงามๆให้เราค่ะจบสวยแล้วไม่มีอะไรแต่โยอะเจอมิ้นตั้งนานนะมิ้นก็เป็นคนที่แบบหน้าแบบกิ้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่เปลี่ยนจนถึงทุกวันนี้นะคะแบบคิดอาร์ทาร์ตค่ะก็ยังงงงิ่งตลอดความคิดก็งงงิ่งนี่แอบว่าฉันเหรอแบบว่างงงิ่งแต่ว่าแบบโตขึ้นงงงิ่งแบบโตขึ้นนะแบบขบวนการความคิดเราก็โตขึ้นแต่เราก็ยังคงคอนเซปต์ในความงงงิ่งอยู่ไหนลองฉันมีอะไรมาให้เธอเล่นไหนเธอลองทำหน้าตามที่ฉันบอกอันนี้เหนือเมฆแล้วเนี่ยเหนือเมฆว่ามานั่งพร้อมตลอดไหนลองทำหน้าแบบร้ายเอาร้ายอีกสิคะไม่ได้แล้วอินเนอร์วันนี้คือดูชุดสิไม่ได้ขอองค์ลงคือว่าไม่ใช่อะไรหรอกแม่หมั่นไส้ลูกอยู่ข้างหลังแม่มีทำอย่างเงี้ยลูกฉันเป็นอะไรวะจริงแม่เธอทำอย่างนี้อยู่เห็นไม่ทันอะไรลองทำหน้าแบบอินโนเซนต์ทำหน้าแบลอีกจะให้ฉันทำอะไรเนี่ยอย่าให้ฉันทำเลยสิ่งที่ทำให้เราแบบโกรธมากที่สุดแบบนี้แบบเฮ้ยโกรธใครมาด่าแมวเราว่าแมวเราขี้เหร่อะไรเงี้ยอันนั้นโกรธมากตายแล้วแมวเราขี้เหร่ใช่พอดีลงรูปแมวแล้วเป็นแมวจรเนาะแล้วหน้าตานางอาจจะบ้านนอกนิดนึงนะเราก็จะโกรธมากเพราะว่าทำไมถึงไม่เลี้ยงแมวพันธุ์คะแบบหน้าตาขี้เหร่มากอันนี้คือโกรธมากโกรธสุด
เพราะว่ายังไงแมวมันก็มีความน่ารักของมัน ใช่ห้ามว่าลูกฉัน นี่คือโกรธแล้ว อันนี้คือโกรธมากอย่าด่า ตายแล้ว ดีดีเชเช่รับไม่ได้แมวชื่อดีดีเชเช่ค่ะ เราเป็นไงเราไม่ได้เจอกันตั้งนานเราก็ไม่ค่อยแบบอัปเดตเรื่องความรักมีแฟนแล้ว ใช่ คบกันมากี่ปี ก็คบกันมา 7 ปีละใช่ 7 ปีแล้วหนุ่มคนนี้คือเป็นยังไงบ้างทำไมถึงมัดใจมินได้คะ ก็อาจจะเป็นแบบความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การที่แบบเข้าใจกันและกันอะไรอย่างนี้แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันมากด้วยความที่แต่หลักๆ คืออยู่ด้วยความที่แบบว่าเชื่อใจกันแล้วก็มีอะไรกันแบบคุยได้ทุกเรื่องเลยคุยได้แม้กระทั่งเรื่องแฟชั่นคุยเรื่องหมาแมวคุยเรื่องนู่นนี่ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดอะค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าแบบมิ้นท์เนี่ยอยากรับบทนู้นบทนี้ที่มันท้าทายในเรื่องของละครอย่างเงี้ยอยากรับบทอะไร อยากรับบทอะไรเหรอจริงๆอะอยากรับบทคอมเมดี้เพราะจริงๆเราว่าเราเป็นคนตลกนะแต่ว่าแบบยังไม่ค่อยมีคอมเมดี้เลยอะไรอย่างเงี้ย อยากเล่นคอมเมดี้ อยากเล่นคอมเมดี้มากช่วงนี้มีแต่แบบบทเครียดบทแย่งสามีชาวบ้านเนี่ยอีกเรื่องก็ไปแย่งสามีคนนี้ก็แย่งสามี อยากจะแบบว่าแบบเล่นตลกปกฮาอะไรเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ย โอเคแล้วเห็นบอกว่าชอบ Blackpink ใช่ชอบมาก ใช่ปะ ชอบมากเป็นบลิงเลย ใช่ไหมชอบใครมากที่สุด ชอบลิซ่ากับชอบโรเซ่ใช่ ฉันก็ชอบเหมือนกัน ชอบใคร ชอบลิซ่ากับเจนนี่ แล้วดูเจนนี่ดูแบบ ดูเหมือนเราเหรอ แบบหมายความว่าแบบดูเป็นสไตล์นะที่น่าจะชอบเจนนี่เพราะเจนนี่เขาจะแบบโกโก้อะไรอย่างเงี้ย โก้ใช่ โกโก้ไฮแฟชั่น ใช่ชอบแล้วชอบเพลงอะไรของ Blackpink มากที่สุด จริงๆเราชอบเพลง Stay นะมันเป็นเพลงช้า ร้องได้ปะ ใช่โอ้ย Won't you stay ไม่เหมือนคนละเพลงแซมสมิธอันนั้นแซมสมิธก็ถ้าแบบขอเนื้อดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า ร้องได้ปะ Stay with me แค่นี้แหละนั่นไงอย่าเลย ไม่อยากได้เพลง Hit you with the ตรึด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  เหมือนเจนนี่แล้ววันนี้ คือคนข้างหลังกล้องเขาคือ เขาแบบกุมขมับ กลุ่มขมับ ใช่ก็คือหลักๆที่เราชอบเนี่ยเพราะว่าคือเป็น empower women ด้วยแล้วคือทุกคนมีความมั่นใจสูงแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนอะไรเงี้ยอย่างลิซ่าเนี่ยคือเขาพยายามมีความตั้งใจมากแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้คนไทยแล้วคือเขาไม่ได้แค่สวยนะคือเขามีความสามารถแล้วชอบในความที่เป็นไฟเตอร์ของ อดทนเนาะ ใช่แล้วน้องคือพร้อมมากคือเก่งคนในวงคนอื่นก็เก่งกันหมดแล้วก็รู้สึกว่าทุกเมมเบอร์เขา complement each other ได้ดีมากทุก แล้วนอกจาก Blackpink แล้วมีอะไรที่มินชอบหรือว่าแบบเฮ้ยอันนี้คือชีวิตจิตใจของฉันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกนะมาก็คือชอบพวกแบบว่าฟิกเกอร์นะคะ collectible toys นะคะคือที่จะมีสะสมหลักๆเนี่ยก็จะมีเป็นพวกPOP นะคะมันคือแบบฟิกเกอร์พวก One Piece แล้วก็จะมี Bear Brick บ้างแล้วก็เป็นพวก Nendroid อันนี้ก็พกมาด้วยนะจ๊ะ อันนี้ฉันไม่รู้จักฉันถามนางว่าเธอชอบอะไรไหมชอบทำอาหารเราก็คิดว่าแบบชอบคุกกิ้งไหมเผื่อจะแบบคุกกิ้งด้วยกันอะไรบอกว่านางชอบบอกว่า One Piece One Piece อะไรไม่ใช่บิกินี่ใช่ไหม One Piece หัวเราะหล่อน One Piece ฉันก็แบบเข้าใจว่าswimming suit สะสมหรือเปล่าอันนี้คือก็อย่างแบบบอกนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบร์บริกนะคะแกะก็ได้ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยแกะเพราะมันเป็น collectibles เนาะเพราะว่าเวลาเราเก็บกล่องเนี่ยเวลาสมมติไม่ได้ขายต่อหรอกแต่ว่าแบบพวก collectibles ใช่เขาจะถ้ามีกล่องมูลค่าจะสูงกว่ามันเหมือนเป็นเซต complete ใช่นี่อันนี้จะเป็นนารูโตะนะคะเป็นแบร์บริกนารูโตะก็จะแบบว่ายื่นมาได้อย่างนี้คือตัวเราชอบการ์ตูนนารูโตะนะคะหลายคนรุ่นเราก็จะดูนารูโตะกันเยอะนะคะแล้วที่บ้านมีกี่ชิ้นตอนนี้200-300 กว่าชิ้นใช่ไม่รวมยิบย่อยที่แบบว่าตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเวลาเราไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราก็จะไปอากิฮาบาระแล้วเราก็จะแบบไปตะเวนบางทีเราไม่รู้เราอยากได้อะไรแต่เราก็จะถามเขาว่ามีตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไหมเราก็เก็บเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆพวกเนี้ยเขาตั้งใจให้เราซื้อเรื่อยๆอยู่แล้วเราก็จะต้องออกมาทุกปีอย่างเช่นจะสะสมวันพีซตัวหนึ่งเป็นตัวละครชื่อเพโรนาตัวเนี้ยก็มีเป็นแค่ตัวนี้ก็คือ80 กว่าตัวแล้ว
ก็คือมันจะมีรุ่นนี้ด้วยนะรุ่นซัมเมอร์ก็จะเป็นตัวละครรุ่นเซ็กซี่รุ่นแบลรุ่นเด็กรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นมิ้นท์เป็นคนแบบเนี้ยแบบสะสมนู่นแบบนู่นนี่นั่นนู่นนี่แต่ว่าแบบมีใครที่ยังไม่เคยเห็นมิ้นท์อีกด้านมุมหนึ่งที่แบบเฮ้ยเราเป็นคนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมอยากจะบอกแบบจริงๆแล้วอ่ะบางทีคนก็อาจจะคิดว่าแบบเราเล่นร้ายเราอาจจะแบบเป็นคนแบบเปรี้ยวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะคือละครบทมันก็ส่วนของบทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชีวิตจริงคือเราเป็นคนแบบอะไรก็ได้แล้วก็เป็นคนไม่ได้ง่ายเราไม่ได้เป็นคนเซ็กซี่อะไรเลยไม่มีความเซ็กซี่อะไรทั้งสิ้นในบนโลกใบนี้ทำไมอ่ะผู้หญิงทุกคนมันก็ต้องมีความเซ็กซี่อยู่แล้วในตัวก็อาจจะใช่แต่ว่าคือหมายความว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบอย่างนั้นเราเป็นแบบจีนส์แล้วก็ทีอะไรอย่างนี้มากกว่าตายแล้วไม่ใช่อะไรนะขี้เกียจเลือกเสื้อผ้าหยิบปุ๊บง่ายดีโอเคแล้วเป็นคนยังไงแบบชอบแต่งตัวแบบแนวไหนชอบแต่งตัวแนวสตรีทนิดนึงแล้วก็จริงๆชอบแต่งสตรีทมากแล้วก็แรกๆก็เราแต่งก็คนก็จะอาจจะไม่เก็ตอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เมืองไทยเนี่ยสตรีทคนแต่งสตรีทมาแรงมากใช่แล้วก็จริงๆก็ชอบแต่งแบบแนวแบบคอสเพลย์ด้วยเป็นพวกแบบมิกุฮาซึเนะนู่นนี่นู่นนั่นเวลาเราไปญี่ปุ่นเราก็จะซื้อเก็บไว้ใช้ได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ซื้อเก็บไว้ก่อนโอเคมาเข้าเรื่องความคิดของมิ้นแบบในมุมมองของ positive vibes หรือว่าในการคิดบวกของมิ้นคิดว่าแบบมิ้นมองมุมนี้ยังไงมิ้นมองว่าในชีวิตคนเราเนี่ยเราควรที่จะคิดบวกนะคะแต่ในหลายๆมุมเนี่ยเราก็ต้องมามอง reality ด้วยว่าบางทีการคิดบวกเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่เราก็ต้องประเมินตัวเองด้วยในหลายๆเรื่องว่าอันไหนที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาแล้วก็เอามาปรับปรุงอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าเราไม่ดีในบางอย่างแต่เราบอกตัวเองว่าเอ้ยไม่เรา positive เราต้องคิดดีเกี่ยวกับตัวเองไปก่อนมันอาจจะเป็นการหลอกตัวเองเราต้องพร้อมที่จะรับฟังคำติชมหรือว่ามีใครว่าอะไรเนี่ยเราต้องไม่เป็นน้ำเต็มแก้วคือมีอะไรเนี่ยเราต้องสามารถรับแล้วเอามาปรับปรุงตัวเองได้แต่ว่ายึดหลักในการเป็น positive thinking เพราะว่ามิ้นเชื่อว่าการที่เรา positive เนี่ยมันจะ attract positive energy ด้วยเพราะเวลาเราอยู่กับคน negative เนี่ยเราก็ดาวเนาะมันก็ดาวปุ๊บเราก็อาจจะคิดอะไรไม่ออกด้วยใช่มันก็เป็นแบบนั้นคือหลักๆเนี่ยคือชอบคนที่เขาขยันทำงานเพราะว่าหรือคนที่เขาสู้ชีวิตอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าคือเขามีความตั้งใจสูงที่จะทำนู่นต่อให้เป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยแต่มันคือการที่เขาพยายามทำสิ่งหนึ่งให้มันดีที่สุดถึงแม้ว่าแบบมันจะออกมาดีหรือไม่ดีตามอย่างน้อยคนเราก็ได้ทำอะไรสักอย่างนึงก็ดีหรือว่าเวลาบางคนแบบว่าอุ้ยทำไมแบบทำธุรกิจเล็กนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ทำใหญ่โตไปเลยเราเชื่อว่า better start than like not doing anything at all คือคนที่แบบไปดูถูกคนนู้นทำไมทำนู้นก้องแก๊งนู้นนี่มิ้นมองว่าอย่างน้อยอ่ะเขาลงมือทำเขาลงมือทำเริ่มดีกว่าไม่เริ่มค่ะแล้วก็ดีมากค่ะเขาความคิดดีปรบมือค่ะขอบคุณค่ะมีสาระนิดนึงมีสาระนะคะ และหลายคนน่ะเห็นมินว่ามินเป็นดาว TikTok ยังไงทำไมถึงคือจุดเริ่มต้นมาจากแหมเธอก็ดาว TikTok ไม่พอๆกับฉันแหละแต่ฉันสู้เธอไม่ได้หรอกจุดเริ่มต้นก็มาจากช่วงโควิดเนี่ยแหละก็คือเล่น TikTok ไม่มีอะไรทำก็เลยแบบอยู่บ้านฉันเบื่อมากไม่มีอะไรทำก็ไปเห็นคนอื่นเขาเล่นกันทำไมทุกคนดูสนุกจังเลยก็เลยไปโหลดมาเริ่มแบบอินฉันเริ่มเสพละฉันเริ่มแบบคนพบว่าฉันเป็นคนแบบนี้จริงๆหรอก็เลยแบบว่าก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็แบบพอเล่นแล้วก็เหมือนแบบก็หลายคนก็ได้เห็นมุมมองเราอีกมุมนึงเขาก็จะบอกว่าไม่คิดเลยนะว่านักแสดงจะแบบมาทำอะไรแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างก็เป็นตัวตนเราค่อนข้างเยอะใช่ก็เลยบอกว่าก็เล่นอะไรเงี้ยแบบจะได้พูดคุยกับแฟนคลับได้ด้วยโอเคก็เดี๋ยวเราไปเล่น TikTok กันไปค่ะแล้วก็ให้มิ้นฝากผลงานได้ค่ะก็ฝากผลงานด้วยนะคะตอนนี้มีเรื่องรอยเล่นมารยานะคะแล้วก็สัญญารักสัญญาณลวงนะคะแล้วก็กำลังจะออนแอร์เรื่องแม่ครัวคนใหม่นะคะกับเรื่องปมเสน่หาค่ะแล้วมีอะไรฝากถึงคนดูที่ตามมิ้นอยู่อยากจะพูดอะไรถึงแฟนคลับเราบ้างก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยซัพพอร์ตมิ้นนะคะในทุกๆด้านนะคะในละครแล้วก็เวลามาให้กำลังใจก็คิดว่านักแสดงหลายๆคนมีความสุขนะคะเวลาได้รับฟีดแบ็กหรือกำลังใจจากทุกๆคนค่ะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับกระแส
ละครที่ดีค่ะรู้สึกซาบซึ้งมากขอบคุณสำหรับซัพพอร์ต มือเย่และก็ขอบคุณยูมากที่มารายการ Pink Source นะคะ ขอบคุณมาก ก็ ค่ะ ฝากด้วยนะคะ EP นี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วสนุกสนานเดี๋ยวท้าย EP เราจะมีการเต้น TikTok ด้วยนะคะ ก็ฝากดูกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายเราสองคนบ๊ายบายค่ะ อุ๊ยผู้ชาย สวัสดีผู้เบาเป็นผัวสั้นใหม่ อีอึงนี่คือการทักทายผู้ชายของเธอเหรอ ใช่ไงอ้อมค้อมทำไมตรงๆไปเลย ถ้าเรารวยอ่ะ เราจะซื้อเธอมาอยู่กับเรา ไม่มีอะไรเลยน